สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องฟ้ารั่นรักนะครับ EP ที่6แล้วนะครับผมครึ่งเรื่องแล้วนะฮะก็ EP นี้เนี่ยก็คือจากครั้งที่แล้วนะครับผมที่เหมือนกับว่าตัวของเชอร์เนาะเขาเหมือนกับยังลังเลอยู่นะว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงมันควรจะไปต่อดีไหมหรือว่าควรจะหยุดแค่นี้นะครับผมแล้วก็เหมือนกับสุดท้ายเนี่ยมันมีฉากตอนตัวอย่างนะครับผมที่เหมือนกับว่ามีการที่เชอร์กับพี่ชายของตัวเองเนี่ยมีแบบไปต่อยตีกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวต้องลองดูว่า EP นี้มันเกิดอะไรขึ้นแน่มาถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะครับและตกลงเชอร์จะเปิดใจให้ฟ้าไหมนะครับผมและฟ้าล่างเนี่ยจะยอมบอกความรู้สึกตัวเองต่อเชอร์หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันใน EP นี้เนาะก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณนะครับผมทางกากาอูลาลานะครับผมแล้วก็ทางเซฟสตูดิโอที่อนุญาตเรียชั่นได้นะครับวันนี้จะขอเสียงเบานิดนึงนะครับผมเนื่องจากอยู่ในต่างประเทศเนาะและตอนนี้ที่ต่างประเทศเนี่ยจะเวลานำไทยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ดึกมากเพราะข้างๆห้องเขาอาจจะนอนกันหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเสียงจะไปรบกวนเขานะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวไปรีแอคชั่นกันนะครับกับฟ้ารั่นรัก EP ที่6นะครับไปเชอมันเชี่ยอะไรอีกวะมึงโกรธอะไรกูมึงก็บอกมาดิกูไม่ได้โกรธอะไรมึงแต่กูแค่รู้สึกว่ามึงกำลังล้ำเส้นกูมากเกินไปแล้วอะเรื่องของเราอะพอแค่นี้เถอะฟ้าเวลาไม่ได้การันตีความสัมพันธ์หรอกนะคะ ความรู้สึกต่างหากที่มันทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ มึงจะให้มันจบแบบนี้จริงเหรอไอ้ฟ้าวันนี้กูกลับดึกหน่อยนะกูมีเดทว่ะมึงเล่นนัดสาวไปนั่งคุยให้กูไปนั่งเป็นเจ้าที่ดูมึงจีบสาวคิดว่ากูจะสนุกเมื่อไหร่ครับขอโทษนะคะพี่แทบพี่ปิงที่น้ำหวานมาสายอะไม่เป็นไรครับพี่ก็เพิ่งมาถึงกันเมื่อกี้เอง10 นาทีแต่ขอถึงแล้วลากวันตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดมึงกูเจอน้องเชอที่ร้านขอบโลกว่ะท่าทางเมามากด้วยการเวลาได้เล่าเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายให้เราได้เข้าใจแม้เรื่องราวนั้นอาจเกิดขึ้นกับเราเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวก็ตามแต่ก็กลับมีความหมายมากมายให้เราได้กลับมาทบทวนอีกครั้งบางครั้งอาจทำให้เราหวาดกลัวที่ได้พบกับเรื่องราวที่ไม่คาดคิดและคาดหวังมาก่อนจนต้องพยายามหลีกหนีจากมันให้ได้หรือมันอาจเปลี่ยนแปลงตัวเราให้เป็นได้มากกว่าที่เราเคยเป็นอย่างที่เราไม่เคยคาดคิดและคาดหวังมาก่อนเช่นกันโดยเฉพาะเรื่องของความรักหัวใจคิดไม่ซื่อเฮ้ยเชอเดี๋ยวเพื่อนพี่เอากีตาร์มาให้นะแต่เสียงมันอาจจะดีสู้ผมยังไม่ได้หรอกแต่กูว่าน่าพอไหวนะพี่โจ๊กผมขอโทษพี่ด้วยนะพี่ตวาดใส่พี่ไปอ่ะผมคิดว่าเพื่อนมันโทรมาแกล้งพี่กำลังหงุดหงิดเลยครับตอนนั้นอ่ะขอโทษพี่มึงเลิกโทรหากูสักทีไม่อยากคุยกับมึงอีกแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงไอ้ฟ้านี่ชิบหายพี่โจ๊กเฮ้ยไม่เป็นไรกูก็ต้องขอบใจมากกว่าที่อุตส่าห์มาช่วยเล่นแทนให้ได้เนี่ยเชื่อไหมไอ้หลุยมันโทรบอกว่ารถมันล้มปุ๊บกูก็โทรหาแทบทุกคนเลยไม่มีใครว่างมาเล่นแทนมันได้เลยเนี่ยวันเนี้ยลูกค้าจองโต๊ะเลี้ยวมันเกิดด้วยสิยังไงกูฝากด้วยนะโอ้ยพี่ไม่เป็นไรเลยครับช่วยกันแต่ผมขอตั้งสติแป๊บนะพี่ไม่เมาเชี่ยๆเลยว่ะโอเคเข้าใจไม่เป็นไรฝากด้วยนะมาเร็วมากเชอไอ้ฟ้าไอ้ปิงมันโทรมาบอกว่าเจอมึงที่ร้านอะแล้วเห็นว่าไม่มีกีตาร์เล่นกูรีบเอามาให้อุ้ยขอบใจ เดี๋ยวเชอวงกำลังจะขึ้น
ก็ต้องรีบไป อืม ชนแก้วค่ะ พี่แท็บดูขี้อายนะคะ ไม่เห็นคุยเก่งอยู่ในไลน์เลย เจอหน้าคนสวย ใจก็เต้นแรง พูดไม่ออกทุกทีอ่ะ พี่แท็บเองก็หล่อค่ะ จนใจน้ำหวานเต้นแรงเหมือนกัน ไม่เชื่อ ก็ลองแตะดูสิคะ น้ำหวา จะ น ได้รู้ว่าใจเต้นแรงแค่ น้ำห ไห วาน น เธอก็ไม่เบานะน้ำหวานน้ำหวานเธอชอบพี่ฟาลั่นหรือเปล่า นี่มึงลากมันมาจนได้นะไอ้ปิงผมไม่ได้ลาก มันมาของมันเองเว้ย กูก็แค่แจ้งบางอย่างให้มันรู้อะรีบมากเลยมึง มานั่งชุดกีฬาแบบเนี้ย มีอะไรเปล่าวะ กูแค่อยากดื่มอ่ะ ต้องมีอะไรด้วยเหรอวะ ฟาลั่นคือยังไม่อาบน้ำเลยนะ อ๋อ กูเข้าใจแล้ว แค่อยากดื่ม แล้วมึงเอาอะไรอ่ะเหล้าหรือเบียร์ เอาเล่าแบบพวกมึงก็ได้ สวัสดีค่ะพี่ฟ้าลั่น น้ำหวานนะคะ น้ำหวาน ไม่คิดว่าจะได้เจอพี่ฟ้าลั่นที่นี่ น้ำห เลย วาน อะ ไม่เบาบอ เดี๋ ก ยว แล้ว น้ำหวานชงให้ดีกว่าค่ะ น้ำหวาน สวัสดีครับ วันนี้เชิญมาแทนนะครับผมได้ข่าวว่าวันนี้มีวันเกิด โต๊ะวันเกิดใครไม่เต้นน่ะ ขอให้โสดทั้งปีเลยนะรู้เปล่า โอ้ดีดดีดดีดวันนี้เชอร์เบ็ดดีดเมาจริงอื้อหือ เราว่าวันนี้เชื่อแปลกๆอ่ะ หายเงียบโทรไปก็ไม่รับเลยอ่ะ ปิ้นเคยบอกเรานี่ว่าบางทีเชอก็หลบไปนั่งแต่งเพลงคนเดียว ตอนนี้เชออาจจะหนีไปนั่งแต่งเพลงก็ได้นะ แต่เชอก็บอกเราก่อนทุกครั้งอ่ะ ไม่เคยหายเงียบไปนานแบบเนี้ย ปิ้นดูเป็นห่วงเชอมากเลยนะ นอกจากเชอเราก็ไม่มีเพื่อนสนิทคนไหนอีกเลยอ่ะ เชอคอยเป็นห่วงเราดูแลเรา ไม่ว่าเรามีปัญหาอะไรนะ เชอก็จัดการให้ได้หมดอ่ะ แต่เรานี่สิกลับแย่มากอ่ะ เวลาเชอมีปัญหาอะไรอ่ะ เราไม่เคยได้ช่วยเชอเลยอ่ะ พอรู้อีกทีนะ เชอก็แก้ปัญหาของเชอได้แล้วอ่ะ เพราะว่าเชอไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกปิ้นเองก็ไม่ควรคิดแบบนี้เหมือนกันนะ บางทีคนเราอ่ะก็ไม่ได้ต้องการคนที่มาคอยช่วยแก้ไขปัญหาทุกเรื่องหรอก แค่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจอ่ะแค่นั้นก็พอแล้วปิ้นไม่ต้องกังวลนะยังไงเดี๋ยวเชอก็ติดต่อกลับมา ขอบคุณไอเกียร์ที่คอยอยู่ข้างๆเราอะพาไปดูหนัง นั่งดื่มทำให้เรารู้สึกว่า เราก็มีเพื่อนดีๆคอยอยู่ข้างๆอีกคน เอ้ยเขาเกินเพื่อน แม้จะยังไม่ใช่คนในใจก็ตาม เออ แล้วก็ขอบคุณปิ้นเหมือนกันนะ ที่ยอมให้เราได้อยู่ข้างๆอะ เกียร์ทำคะแนนแรง ขับรถดี
เมาแข่งกับเชอร์ไป เมาหน่อยฟ้า มึงเมามากเลยเว้ยวันเนี้ย โตวันเกิดปีนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ขอให้มีแต่ความรักดีๆเข้ามา ไม่โสด100 ปี100 ชาติ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน เฮ้ย มึงจะไปไหนของมึงเนี่ย เดี๋ยวก็ล้มหรอก กูจะไปเยี่ยว มึงจะไปจับให้กูปะ มึงไหว้ฟ้านแปลกๆป่าวะ กูไม่เคยเห็นมันเมาขนาดนี้มาก่อนเลย แปลงแต่มันไม่เปลี่ยนชุดมาร้านเหล้าแล้วมีเหรอ ไม่แต่งหล่อมาร้านเหล้าอ่ะ แล้วนั่นมันจะไปฉี่หน้าร้านเขาเหรอวะ เชอเชอเชอเดี๋ยวเชอเป็นเชี่ยอะไรของมึงวะ จู่ๆก็เสือกไม่อยากคุยขึ้นมาซะงั้น กูทำอะไรให้มึงพอใจมึงก็บอกกูดิ ไม่ใช่เดินหนีแบบเนี้ย กูไม่ได้เป็นอะไร ปล่อยกู ไม่เป็นไรเหรอ ไม่เป็นไรหนีหน้ากูทำไมอ๋อเป็นเพราะไอ้เรื่องรูปในเพจคิวบอยนั่นใช่ปะ มันไม่ได้เกี่ยวกับรูปเพจพวกนั้นเลยเว้ยกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูเบื่อ มึงจะคาดคั้นอะไรจากกูอีกวะ กูไม่เชื่อ ไหนมึงบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไง กูก็ไม่ได้หมายความกูจะเลิกคบมึงเป็นเพื่อนอีกฟ้า แต่ที่มึงทำอยู่เนี่ย มึงทำเหมือนกับว่ามึงไม่อยากมีกูในชีวิตเราด้วยซ้ำ ลืมไปแล้วอะพวกเราสองคนแค่สนุกกัน แล้วกูก็ไม่ชอบ ที่มึงต้องคอยมาทำดีกับกูแบบนี้โคตรลำคาญเลยว่ะฟ้า ใช่เหรอวะเชอกูว่ามึงกลัวมากกว่า กลัวความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้น กลัวว่าต้องคิดถึงกู เหมือนที่กูคิดถึงตลอดเวลานี่ไง มึงถึงหนีหน้ากูแบบเนี้ย แปลกนะ ฉันชอบความมั่นใจตัวเองของฟารั่น แค่อาทิตย์เดียวกูเป็นได้มากขนาดเนี้ย แต่กูไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้จริงๆวะกับคนอื่นนะกูมีอะไรกับพวกเขามากกว่ามึงตั้งเยอะ อยู่คิดถึงมึงไม่ได้จริงๆวะเชอ ไอ้เชี่ย ถ้าออกหมัดดูเบามากแต่มันแรงมาก มึงเลิกกับคำว่าคิดถึง มันเป็นข้ออ้างที่อยากจะมีอะไรกับกูสักทีได้ไหมฟ้า มันไม่ทำให้กูมีอารมณ์อยากเอากับมึงขึ้นมาเลยฟ้า บอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูไม่ชอบของซ้ำๆ มึงเลิกยุ่งกับกูสักที โอ้คือจริงๆแล้วสิ่งที่ฟารั่นขาดไปคือฟารั่นยังไม่ยอมพูดเลยนะฮะว่าเขารักเชอร์เบต เชี่ยแล้วะเนี่ย
เชื่อฟ้าหนีกลับแน่เลย เจอไหมมึงกูให้ฟ้ากลับไปกับน้องเชอแล้วอะงั้นเรากลับกันเถอะ เดี๋ยวแวะไปส่งน้องน้ำหวานที่บ้านเถอะมึงไปส่งน้องเขาเถอะกูง่วงแล้วบ๊ายบายนะน้องน้ำหวาน กลับดีๆนะคะ เฮ้ย ไอ้ปิง เฮ้ย กูก็นอนห้องมึงนะเว้ย ไม่กลับพร้อมกันนะไอ้ปิง เป็นเชี่ยอะไรวะ น้ำหวานไม่ได้อยู่บ้านกับพ่อแม่ค่ะ น้ำหวานอยู่หอ น้ำหวาน น้ำหวาน ช่วยให้น้อยลงกว่านี้นิดนึงน้ำหวานน้ำหวานจะไม่หวานแล้วเนี่ยสงสารปิงอ่ะ วันที่เคยเคว้งคว้างชีวิตมันดูว่างเปล่าทำอะไรก็ดูเหงาทั้งที่คนอยู่รอบกายท่ามกลางผู้ อยู่คิดถึงมึงไม่ได้จริงๆว่ะเชอ มึงเลิกกับคำว่าคิดถึง มันเป็นข้ออ้างที่อยากจะมีอะไรกับกูสักทีได้ไหมฟ้า มันไม่ทำให้กูมีอารมณ์อยากเอากับมึงขึ้นมาเลยฟ้า บอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูไม่ชอบของซ้ำๆมึงเลิกยุ่งกับกูสักที ทำให้เน่าเปลี่ยนเคยบอกตัวเองว่าเพ้อแต่ว่าเธอกลับเข้าใจ โทรกลับกูด่วน เธอเข้ามาทำให้ฉันมองเห็นค่าตัวเองใหม่ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความหมายชีวิตฉันไปตลอดกาล แทบเธอก็ไม่เบา หรือไม่ใช่เบาเธอความคิด อยากบอกว่ารักอยากขอบคุณที่เธอเข้ามาได้ใช้ความดีของเธอเยียวยาจะมีฉันเชื่อในรักได้ที่ตรงนี้มีเธอเท่านั้นเป็นชีวิตลมหายใจจะเดินจูงมือข้างเคียงกันไปจากวันนี้จนวันสุดท้ายฉันรักเธอ โอ๊ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ มีความสุขอยู่คู่เดียวเลย ตอนนี้ จะมีโอกาสไหมที่เราจะได้ไปอยู่ในใจเขา เชี่ยแทบ มึงมานอนทำอะไรตรงนี้วะ สัตว์ปิง เมื่อคืนกูขอประตูนานก็ไม่เปิดให้กู เมาเชี่ยหลับไม่รู้เรื่อง ก็กูคิดว่ามึงไปนอนบ้านน้องน้ำหวานเฮ้ย กูไม่ได้ใจง่ายนะเว้ย ฉันว่าแหละภาพในความคิดของปิง ไม่กล้าเข้าบ้านน้องเขาหรอ หรือว่าพ่อแม่น้องเขาอยู่บ้าน น้องเขาอยู่หอ มึงอ่ะปลดไปได้แล้ว กูจะไปอาบน้ำเหนียวตัวไปหมดแล้วเนี่ย แสดงว่า มันยังไม่มีอะไรกับน้องน้ำหวาน เฮ้ย รีบอาบน้ำนะเว้ยแท็บ กูนัดไอ้ฟ้าไปที่โรงอาหารอ่ะ เอ้ามีจริงเหรอ พี่ขอโทษ น้ำหวานกลายเป็นน้ำค้างเลย อะไรของมึงไว้แท็บ
คนนี้หลายรอบไปนะคืออะไรวะ มึงคอยดูนะ แต่พอไฟฟ้ามาถึงแม่งก็บอกว่ารถติด กูว่าแม่งเมาตื่นสายชัวร์ เฮ้ยเมื่อกี้กูเจอไอ้ฟ้าอาบน้ำอยู่ห้องน้ำนักกีฬา แม่งโคตรฟิตเลย น่าจะมาตั้งแต่เช้าแหละ กูเห็นมันใส่ชุดนักกีฬามา เดี๋ยวไปเจอกันไหม เมาขนาดนั้นเนี่ยนะมาออกกำลังกาย ไหนมึงบอกมึงกลับไปกับน้องเชอแล้วไง กูเดาอ่ะ ก็เห็นมันหายไป น้องเชอก็ไม่ได้อยู่ในร้านด้วย เสื้อแต้มนั่งอยู่ กู นู้น ว่าแปลกกันแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันมา กูถามมันเอง นั่นเชอแตมพี่ชายฝาแฝดน้องเชอนี่ กูเพิ่งเห็นจากเพจคิวบอยที่เพิ่งลงเมื่อกี้ แพทย์ปี 4 อย่างนี้ก็แสดงว่าน้องเชออายุเท่าเราดิ แล้วทำไมน้องเชอถึงเป็นรุ่นน้องเราวะ เหมือนน้องเขาเรียนอยู่ต่างประเทศอะแล้วกลับมาเข้ามหาลัยใหม่ที่นี่โอ้หน่วยกิจไม่ได้เหรอวะทำไมต้องเข้าเรียนใหม่ด้วยกูก็ไม่รู้ว่ะ ในเพจเขาเขียนแค่นี้อะถ้ามึงอยากรู้มึงก็ไปถามเองดิ พอดีกูไม่ค่อยชอบเสือกเรื่องชาวบ้านอะแหมไอ้ปิงไม่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน พูดอะไรนะกูเห็นมันรู้เรื่องอะยิ่งกว่าจิตอาสาอีกไม่หลับไม่นอนเลยอ้าวไม่ซื้อข้าวมาเลยมึงกูไม่หิวอะนี่ฟ้ามึงมาออกกำลังกายแต่เช้าจริงเหรอวะทำไมสภาพมึงเหมือนคนไม่ได้นอนเลยวะเสือพี่ชายแฝดเด็กมึงนั่งอยู่คนเดียวตรงนู้นอ่ะไม่เดินเข้าไปทักหน่อยเหรอทำไมต้องทักเลยวะเอาก็ความสัมพันธ์แบบครอบครัวไง แล้วครอบครัว สับปิงเฮ้ยน้องเชอก็มาวะ เชี่ยแปมทำนี้ไงวะ กูทำอะไรมึงจะทำไม จ่องนี้ใช่ปะเชื่อเล่นนอกเกมดีกว่าเฮ้ยเชื่อเฮ้ยพอแล้วเฮ้ยมึงพาแตงผมไปก่อนดิพอก่อนไปก่อน มี โอ้ ยิ้ม ย ด้วย มึงจะลากกูมาที่นี่ทำไมไหนแทบมึงไม่เห็นเหรอเพื่อนโดนต่อยอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงจะไม่เป็นห่วงเพื่อนเลยหรือไง กูเห็นกูก็เป็นห่วงเหมือนกัน แต่คนที่ฟ้ามันอยากให้ดูแลมันอ่ะ ไม่ใช่มึงกับกูไงก็เมื่อวานมึงโทรบ่อยฟ้าว่าเจอน้องเชอที่ร้านใช่ปะแล้วไอ้ฟ้ามันก็มานังชุดกีฬาทั้งที่ปกติมันต้องแต่งหล่อทุกครั้งเวลามันออกมาเที่ยวใช่ไหมใช่แล้วไงนั่นไงก็แสดงว่ามันต้องมีปัญหาอะไรน้องเชอสักอย่างมันถึงได้รีบขนาดนั้นอะแล้วมันก็ไม่ได้กลับบ้านมันหรือไปกับน้องเชอด้วยมันถึงได้มาหนังที่มองไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่เราเป็นห่วงเพื่อนแล้วไปดูแลมันไม่ได้อะก็เพราะว่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัวที่ปรับความเข้าใจกันไงอ๋อนี่มึงเข้าใจจริงไหมเนี่ยไปแล้วบิงโก้เว้ย ฉันว่าเสื้อไม่ต้องใส่ เพราะเราให้พี่มากอะเป็นคนธรรมดา ค่อนข้างไปทางยากจนด้วย อีกอย่างนะ ฉันว่าหุ่นของพี่ฟ้าลั่นอะก็เป็นจุดขายด้วย เอ็มแกว่าไง อันนี้ฉันเห็นด้วย โอเคค่ะแกรู้ยังว่าตอนเนี้ยเชอร์เบตกับแฝดพี่อะต่อยอยู่ที่โรงอาหาร พี่ฟ้าลั่นเข้าไปช่วยแล้วโดนต่อยไปด้วย พี่ฟ้าลั่นโดนต่อย เดี๋ยวไม่ต้องไปแล้วขอแยกกันไปแล้ว แล้วพี่ฟ้าลั่นกับเชอร์เบตเป็นไงมั่งอะ โอ้เจ็บทั้งคู่ แต่ว่าตอนนี้พี่ฟ้าลั่นน่าจะพาเชอร์เบตไปทำแผลในห้องพยาบาลแล้วนี่นะ
งานการไม่ต้องท มึงนี่ก็บ้าเหมือนกันนะ หอบของไม่ทุกอย่างไว้ในรถ เขาเรียกเตรียมพร้อมเว้ยที่กูเป็นนักกีฬาของพวกเนี้ยมันจะเป็น กูไม่เห็นว่านักกีฬาคนอื่นเขาจะบ้าหอบของเหมือนมึงเลยฟ้า ยางกูก็มีนะเว้ยอยากดูปะ สัตว์ นิ่งนี่ทะเลาะอะไรกันวะ ถึงขั้นต้องต่อยกันเลยเหรอ ก็มันกวนตีน มึงไม่น่าเข้ามาห้ามกูเลยจะกระทืบไปจมตีน เป็นพี่น้องกันนะทำไมไม่คุยกันดีๆก่อนยังจะขำอีก ปากมึงอะดูไม่ได้ละเชอ จริงๆอะไอ้แตมอะมันโทรมาหากู ขอให้กูอะช่วยไปต่อยมัน เพราะมันอะจะทำสำออย เรียกร้องความสนใจจากเด็กมันอะ แต่มันคบกับใครอยู่ด้วยวะ กูไม่เคยเห็นหน้าว่ะ แต่กูว่าน่าจะใช่นะไม่งั้นไอ้แตมมันคงไม่ลงทุนขนาดนี้หรอก มึงอะไม่น่าลากกูออกมาเลย อดเห็นหน้าเด็กมันเลย พวกมึงนี่แม่งแฝงนรกกันชัดเลยอะเนี่ย โอ้ย มึงอะเสือกอยากจะลงมารบกับกูอีกนะ จะทำไงได้มึงเสือกพากูไปสวรรค์ก่อนเองนรกอะกูก็จะไปกับมึง ำขึ้นสวรรค์ลงนรกไปทัวร์ค่ะ ทัวร์3 โลกค่ะ เรื่องเมื่อคืนน่ะกูขอโทษนะเว้ย โอ้ยฟ้ากูเจ็บ เดี๋ยว โอ้ยเชี่ยกูเจ็บ เรียกกูพี่ฟ้าก่อน ไม่งั้นมึงเจ็บกว่านี้แน่ โอ้ยกูเจ็บ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เชี่ยเจ็บหนักกว่าเดิมแล้วเนี่ย อดทนหน่อยดินิดเดียว ขอบคุณนะ ที่ทายาให้อะ นี่คะแนนสำออยจากผู้ชายจ้ะ ฉันรอมาทั้งอาทิตย์เพื่อจะดู อ๋อ เขาต่อยกันเพราะเขาจะได้คะแนนสำออยจากผู้ชาย เชี่ย ถึงกับโดดเรียนเลยเหรอวะ แล้วน้องเชอร์ไม่มาอยู่ด้วยเหรอ อ๋อ เห็นว่าไปดูไอ้แตมมันอะ ฮะ ต่อยกันยังไงจะฆ่ากันตายอะนะ เขาพี่น้องกันยังไงก็ต้องเป็นห่วงกันอยู่แล้วปะ ว่าแต่มึงเหอะดีกับน้องเขายังวะ กูเนี่ย ปิดอะไรไม่ได้เลยนะ ดีแล้ว มึงทะเลาะกันเรื่องอะไรวะ เสือ อุ้ย มีอะไรวะ มาหากูถึงห้อง กูก็มาดูมึงไง เป็นไงบ้าง โดนกูต่อยไม่ยั้งขนาดนั้น อย่ามาทำเป็นห่วงเลย มึงอยากรู้มากกว่า ว่าทำไมกูถึงให้มึงมาต่อยกู มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงยอมเจ็บตัวแบบนี้
จีบคนอื่น กูไม่เห็นว่ามึงต้องยอมลงทุนเจ็บตัวขนาดนี้เลย ชามาแฟนเก่ากู ฮะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมกูไม่รู้ ก่อนที่มึงจะกลับมาอยู่ไทย ชามาเคยคบกับกู แล้ววันหนึ่งเขาก็หายไป พอมาเจออีกที เขาก็ทำเหมือนเป็นว่าไม่รู้จักกูมาก่อน กูเลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซับซ้อนไปอีกซับซ้อนไปอีก ไหนบอกเขาไม่รู้จักเรา ทำไมถึงแอบตามมาดูเรา ไม่เข้ามาทัก เราแค่สงสัยว่าทำไมที่บ้านเราถึงมีรูปวาดนายเต็มไปหมด แล้วเราก็แอบเห็นว่านายไปที่บ้านเราทุกวันทำความสะอาดรดน้ำต้นไม้ ทั้งที่เราไม่อยู่ไทยมาทั้ง2 ปี บ้านเราก็เหมือนมีคนอยู่ตลอดเวลา นี่นายลืมจริงๆ หรือแกล้งเราคนแน่วะชามาว่าเรา2 คนเคยคบกันแล้วนายก็สัญญากับเราไม่ใช่หรอว่านายกลับมาจากต่างประเทศ เราจะอยู่ด้วยกันไง เราจำไม่ได้จริงๆ เราถึงเข้ามาเรียนที่เดียวกับนายแอบตามนายเพราะเราอยากรู้นี่ไงว่านายสำคัญยังไงกับเรา ความจำเสื่อมงั้นหรอ ชามาเรียนถาปัด แล้วเกิดอุบัติเหตุทำให้ความจำบางส่วนหายไป แล้วดันเป็นส่วนที่กูเคยอยู่ โอเค ก็ถือว่าคุ้มหน่อยที่กูยอมเจ็บตัว ไหนมึงบอกจะไม่สวนกูกลับไง ปากกูแตกเลยสัตว์ กูว่ามึงมากกว่ามั้งที่คุ้มไม่เชอ มึงต้องขอบคุณกูนะเว้ยที่กูสวนกลับมึงอะไม่งั้นนะมึงยังไม่คืนดีกับไอ้ฟ้าลั่นหรอก พอดีกูไปออกกำลังกายกับเพื่อนมา ตอนออกมาจากห้องน้ำกูเห็นไอ้ฟ้าลั่นใส่ชุดกีฬาเข้ามาอาบน้ำทั้งที่กูไม่เห็นมันจะมาออกกำลังกายที่มหาลัย มันอาจจะไปออกกำลังกายที่อื่น แล้วกลับมาอาบน้ำที่มหาลัยก็ได้ เพื่อนกูเห็นว่ามึงทะเลาะกับไอ้ฟ้าลั่นหน้าร้านขอบโลก ชุดเดิมตัวเดิม มึงจะแถอะไรอีกวะ เพื่อนคนนี้เห็นทุกอย่าง เชอว่ามันชอบมึงจริงๆว่ะ อุตส่าห์เข้ามารับหมัดกูแทนมึง ทั้งที่เมื่อคืน มึงไล่มันอย่างกับหมา กูอยากให้มึงลองคบกับมันดูนะ ไม่ใช่แค่มึงให้โอกาสมัน แต่มึงกำลังให้โอกาสหัวใจตัวเองด้วยเชอกูไม่เคยเห็นมึงจะเชียร์ใครเท่าไอ้ฟ้าลั่นเลย ถ้ามึงชอบมันขนาดนั้นนะมึงก็คบกับมันเองดิ มึงเลิกกวนตีนกบเกลื่อนได้แล้วเชอ กูรู้นะว่ามึงก็ชอบมัน มึงเลิกเอาคำพูดของพ่อที่เกลียดแม่ มาปิดกั้นความรักของมึงได้แล้ว มันวัดกันไม่ได้เลยเว้ยว่าต้องจบแบบนั้นนะมึงมั่นใจได้ไงว่ามันจะไม่จบแบบนั้นนะแตมกูไม่เคยมั่นใจในตอนจบของความรัก แต่กูเชื่อว่าทุกคนมีความรักในแบบของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องเอาความรักของใครมาเป็นแบบแผน นึกว่าเป็นเรื่องของเขาซะอีก ว่าจะโทรหามึงพอดีเลย
พากูไปกินข้าวหน่อยดิ กูหิวอ่ะ โอเค ส่งโลมานะ เจอกัน มึง เซรั่มที่ไฟฟ้าให้มา ใช้โคตรดีเลยมึงว่าปะเออจริง เนี่ย ของกูก็จะหมดแล้ว มึงสั่งมายัง สั่งเลยดิ ช่วงขายของ ขุมทรัพย์ความงามตามได้ที่เพจ My World เฮ้ย สั่งเลย สั่งแล้ว สั่งง่ายส่งไว สวยหล่อครบจบในเพจเดียว แหม ยิ้มจนปากจะฉีกถึงหูแล้วณจุดเนี้ย มึงเล่าให้กูฟังเลยนะไอ้ฟ้าไม่งั้นกูไม่ปล่อยให้มึงไปไหนแน่ แคป ช่วยกูล็อกมันไม่งั้นกูต้องอึดอัดตายแน่ถ้ามันไม่เล่า ถ้าพวกมึงไม่ปล่อยเนี่ย กูไม่เล่า เชื่ออยากเจอกูอะบอกว่าหิวข้าว กูเลยนัดไปที่ร้านประจำแค่เนี้ย มันต้องยิ้มอะไรขนาดนั้นด้วยวะ มันน่าดีใจตรงไหนเนี่ย แค่บอกว่าหิวข้าว เห็นมึงยิ้มได้แบบเนี้ย กูก็ดีใจด้วยว่ะฟ้า ดีใจอะไรอ่ะ มึงรู้อะไรกัน2 คนแล้วไม่เล่าให้กูฟัง ไอ้แท็บมันรู้เท่ามึงอะไร แต่มันแค่ฉลาดกว่ามึงว่ะ ไอ้ปิงโง่ น้องเชยอยากเจอไอ้ฟ้า ก็แสดงว่า น้องเชยยอมเปิดใจให้มันแล้วไง ไอ้ปิงงูเข้าใจแล้ว แล้วมึงอ่ะ รออะไร ไปดิ เขาอยากเจอกู ไม่ใช่มึง ไม่ต้องเสือกอยากไปครับ ขำอะไรแทบ เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าปิงโง่อย่างกูทำอะไรได้บ้าง มึงจะทำอะไรอะ ความเสือกนี่ทำให้คนเป็นบ้าได้เหมือนกันเนาะ เชอนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ขนาดพี่ชายฝาแฝดตัวเองแท้ๆอะยังต่อยไม่ยั้งเลย นี่เกียร์กลัวเชอเหรอ กลัวดิปิ้น ก็เมื่อก่อนที่เราไม่ค่อยกล้ามาคุยกับปิ้นอ่ะ ก็เพราะว่ากลัวเชอต่อยเอานี่แหละ งั้นแสดงว่าตอนนี้ก็หายกลัวแล้วดิ ก็ตั้งแต่เรารู้ว่าเชอกับปิ้นไม่ได้คบกัน แล้วเชอก็ให้เราจีบปิ้นได้เพราะรู้ว่าเราชอบปิ้น อุ้ยเผื่อบอกหมดเลย เอ็นดู ปากบอกไปได้ยังไงวะเกียร์มึงปิ้นรู้แบบนี้แล้วก็ยังจะอยากคุยกับมึงอยู่อีกไหมเนี่ยโหยปิ้น เรื่องแบบเนี้ยถ้าไม่พูดออกมาแล้วเขาจะรู้ได้ไง โหบยิ้มได้เล่า เพื่อนรอซ้อมอยู่ ถ้าเราเดินไปยิ้มไป เราจะเหมือนคนบ้าไปปิ้น งั้น เดี๋ยวเราเดินไปยิ้มไปเป็นเพื่อน
เอาแค่นี้ครับ เสื้อดูดีดามากลูก กูบอกว่าหิวข้าว ทำไมมึงพากูมาร้านชาบูอ่ะ เมื่อกี้กูก็สั่งให้มึงแล้วไง ได้ยิน แต่มึงเนี่ยตอบไม่รู้คำถามนะป้า ร้านนี้เป็นร้านประจำกูเองอะที่กูพามึงมาเพราะว่า กูแค่อยากให้รู้ว่า กูอยากให้มึงเข้ามาอยู่ในชีวิตกูนะ ยิ้มอะไร เปล่า ถ้ามึงไม่บอกอะรู้ใช่ปะว่าจะโดนอะไรอะ กูแค่ขำอ่ะ คนที่พยายามทำซึ้ง ก็ดีใจนะ ที่ทำแล้วมีคนซึ้งอะ กูไม่กินแล้วได้ปะกลัวอ้วกแล้วเสียดายอ่ะ กินได้เราหิวไม่ใช่เหรอ จบอย่างแบบนี้เลย ไอ้ฟ้าบอกว่าวันนี้มันจะเลี้ยงหนึ่งเมาอ่ะ งั้นวันนี้เราไปร้านขอบโลกกันไหม ตามนั้นพี่ไม่เมาไม่เลิก ไม่ได้สนุกขนาดนี้มานานนะเว้ย แท็บเชี่ย ตัวร้อนสัตว์พอดีแท็บแม่งไข้ขึ้นว่ะ มึงก็ดูแลแฟนมึงดีๆแล้วกัน กูไม่ได้เป็นแฟนมันเว้ย หรือว่า ไอ้ฟ้ามดูออก โอเคครับผมจบไปแล้วกับ EP ที่ 6 นะฮะEP นี้น่ารักเพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกคิดว่าจะดราม่ากว่านี้นะครับผมโอเคไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นเนาะก็ยังเป็นเรื่องราวนะครับผมของตัวเชอร์เบตเนาะว่าตกลงเขารู้สึกยังไงกันแน่เรื่องพยายามจะเฉลยออกมาเดี๋ยวก่อนเก็บเซตนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวขอพูดเรื่องทั้งหมดก่อนนะฮะรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เราเพิ่งเห็นความน่ารักของมันใน EP นี้ตรงที่ว่าเขาต้องการคนดูที่ดูย่อยง่ายที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าใครที่ดูเรื่องนี้ไม่ได้ยากเลยมันเหมือนกับบางทีจะมีความยากอยู่มันจะมีเหมือนกับคนนี้ใครนะคนนี้ออกมาทำไมนะทำไมคนนี้เป็นคนแบบนี้นะทำไมคนนี้ต้องตั้งคำถามแบบนี้นะถ้าสุดท้ายเรื่องก็จะมีเหตุการณ์ให้เฉลยความคิดของคนเหล่านี้ว่าทำไมคนเหล่านี้ทำแบบนี้ทำไมคนเหล่านี้ทำแบบนี้ทำไมเราถึงเห็นตัวละครตัวนี้โผล่ออกมาจังหวะนี้อะไรเงี้ยคือเรื่องเฉลยหมดเลยนะครับผมมันทำให้รู้สึกว่ามันทำให้คนที่ดูที่แบบไม่ต้องแบบดูอะไรที่มันต้องคิดเยอะแล้วสามารถที่จะดูแล้วเข้าใจได้ง่ายๆนะครับผมจนบางครั้งเรารู้สึกกับว่าเรื่องมันเล่ามากเกินไปหรือเปล่าหรือเรื่องมันบอกทุกอย่างเกินไปหรือเปล่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยถือว่าบอกเลยเช่นยกตัวอย่างเช่นแบบเหมือนจังหวะที่เราเห็นเพื่อนของตัวเชอร์แตมมาอะไรเงี้ยรู้สึกคนนี้ใครวะออกมาตลอดเลยคิดว่าเป็นใครซะอีกสุดท้ายออกเป็นเพื่อนเชอร์แตมที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วก็มาเล่าให้เชอร์แตมฟังแล้วก็มาเฉลยว่าทำไมเชอร์แตมถึงรู้เหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นั้นแบบนั้นอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นอย่างเหตุการณ์อย่างตอนที่เหมือนกับว่าตัวปิงอย่างเงี้ยสงสัยว่าทำไมแค่เชอนัดกินข้าวกับตัวของฟารั่นเนี่ยทำไมตัวฟารั่นถึงมีความสุขจังเลยอะไรเงี้ยแต่ทำไมคนที่เข้าใจกับเป็นแท็บอะไรเงี้ยแล้วก็ฟารั่นก็ยิ้มอะไรเงี้ยตัวของปิงไม่เข้าใจแต่พอไม่เข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยฟารั่นก็เลยเฉลยว่าแกก็แค่โง่ไม่เข้าใจสุดท้ายก็มีแท็บมาเฉลยให้ปิงรู้อีกอะไรเงี้ยแล้วปิงก็เข้าใจแต่การที่ปิงเข้าใจหรือการที่เป็นปิงโง่มันช่วยทำให้คนดูอย่างคนดูที่ไม่เก็ตแต่เข้าใจตามไปด้วยว่าทำไมฟารั่นต้องอมยิ้มทำไมฟารั่นต้องมีความสุขอะไรเงี้ยสำหรับเรามันทำให้เรื่องมันดูย่อยง่ายขึ้นนะย่อยง่ายจนรู้สึกว่าเราคิดว่ามันย่อยง่ายจนเราแทบไม่เหลืออะไรให้พูดแล้ว ทีนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับกับ EP นี้ทีนี้มาพูดถึงเซตแต่ละคนบ้างว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรยังไงเนาะเอาง่ายๆสุดก่อนละกันนะครับผมอย่างเกียร์กับของ Prince เนาะสองคนนี้คือแน่นอนอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์มันเริ่มพัฒนาขึ้นน้องเกียร์ก็รุกจีบปรินเต็มที่นะครับผมแล้วตอนแรกปรินก็เหมือนกับแบบรู้แหละลึกๆแหละเขาชอบเราเขารู้สึกดีกับเราแต่เขายังไม่ได้บอกมาตรงๆว่าเขาชอบเรารู้สึกดีกับเราอะไรเงี้ยแต่ก็ชอบโมเมนต์ของการทรีตกันนะดูแลกันตรงที่เหมือนกับอยู่ในรถแล้วเหมือนกับปรินกังวลมากว่าเชอไปไหนเชอไม่ติดต่อมาเลยอะไรเงี้ยชอบที่เกียร์เหมือนกับเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆปรินให้เหมือนกันต้องมองก่อนว่าปรินเป็นคนที่เขามีเพื่อนเป็นเชอเป็นคนเดียวเพราะฉะนั้นการที่เขาจะห่วงเชอเป็นพิเศษมันไม่แปลกแต่เกียร์อาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเขาจะไม่เก็ตว่าทำไมเชอร์เบต
สำคัญกับปินขนาดนั้นทำไมปินต้องห่วงเชอร์เบตอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยอาจจะเป็นประเด็นที่ว่าเกียร์เขาก็แบบงงนะว่าเป็นแบบนั้นแต่ชอบที่เรื่องไงที่บอกมันย่อยง่ายพอมันย่อยง่ายปินก็เฉลยให้กับเกียร์ฟังว่าก็เชอร์เบตเป็นเพื่อนคนเดียวสำหรับเราเขาสำคัญมากๆและอย่างหนึ่งเขารู้สึกว่าเขารู้สึกผิดต่อเชอร์เบตตลอดตรงที่ว่าเวลาเชอร์เบตมีปัญหาเขาไม่เคยจะช่วยเชอร์เบตได้เลยแต่เวลาเขามีปัญหาเชอร์เบตช่วยเขาทุกครั้งเรื่องมันก็เลยจบโดยการที่ว่าเกียร์ก็เป็นคนปลอบใจว่าเราไม่ควรคิดแบบนั้นชอบประโยชน์ที่เกียร์พูดมากว่าบางครั้งเรามีเพื่อนคนหนึ่งเราไม่ต้องให้เพื่อนเป็นทุกอย่างหรือเป็นทุกหน้าที่สำหรับเราอาจจะเป็นแค่เพื่อนที่คอยแค่อยู่ข้างๆเราซัพพอร์ตเราเป็นเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษาเราเป็นเพื่อนที่คอยดูแลเราเป็นเพื่อนที่เราอยากจะเข้าไปหาด้วยเวลาเรามีทุกข์เพื่อนแต่ละคนเราเหมือนกับว่าทุกคนรักเท่ากันหมดแหละแต่เราจะมีโพสิชันบางโพสิชันที่เราหันด้านนี้เข้าหาเพื่อนของเราเนาะถ้าเพื่อนคนไหนที่เราหันทุกด้านเข้าหาเพื่อนของเราแสดงว่าเพื่อนคนนั้นต้องบางทีใจกว้างมากจนบางทีรู้สึกว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นแฟนเราก็ได้อะไรเงี้ยเพราะสำหรับเราเชอร์เบตต้องการแค่คนที่เป็นที่เหมือนกับอยู่ให้เขาพักในเวลาที่เขารู้สึกมีปัญหาเขาต้องการคนแค่อยู่ข้างๆเขาแต่ไม่ต้องการให้มาช่วยเขาแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นการสอนเรื่องเพื่อนได้ประมาณหนึ่งนะตรงที่ว่าบางครั้งเพื่อนของเราไม่ต้องการให้เราเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เขานะการที่เราเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาบางทีเหมือนกับที่ปิงเป็นไงคือเรียกว่าเสือกหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือการที่เราเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาบางครั้งเขาไม่โอเคนะเพราะบางทีมันคือการล้ำเส้นของมากเกินไปยิ่งอาจจะเป็นเรื่องระหว่างเขากับแฟนของเขาหรือเป็นเรื่องอะไรระหว่างเขากับคนอื่นแล้วเราเข้าไปยุ่งมากเกินไปบางครั้งเรากลายเป็นหมาแทนเลยเกิดประโยคคำว่าเวลาเราไปช่วยเพื่อนในเวลาที่เขาไม่ต้องการเราเลยกลายเป็นหมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือบางครั้งเพื่อนของเราต้องการแค่เราในเวลาที่เขาต้องการหรือว่าในเวลาที่เขาต้องการที่พักพิงหรือพักใจเฉยๆแต่อาจจะไม่ใช่ตลอดเวลาและไม่ใช่เวลาทุกครั้งที่ต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาแต่มันไม่แต่ขณะเดียวกันเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบแก้ปัญหาให้คนอื่นก็ได้และเราอาจจะกลายเป็นคนที่มีปัญหาแล้วเราแก้ไม่ออกต้องเป็นคนที่คอยหาเพื่อนที่คอยแก้ปัญหาให้เราก็ได้มันอยู่ที่ว่ามุมไหนที่เราเอาตัวเองเข้าไปหาเพื่อนของเราเพราะฉะนั้นมันจะเปรียบกับคนอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นแสดงว่าทำไมฉันเป็นคนแก้ปัญหาให้เพื่อนตลอดเวลาเลยแต่ถ้าสมมติว่าฉันเป็นคนเรียกร้องการให้เพื่อนมาแก้ปัญหาเหมือนกันฉันอาจจะน้อยนะถ้าสมมติเพื่อนไม่เข้ามาแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเพื่อนคนนี้ก็อาจจะคบไม่ได้เราก็ต้องวิ่งไปหาเพื่อนคนอื่นที่มาในมุมของการที่เข้ามาแก้ปัญหาให้เราเป็นแบบนั้นเขารู้สึกคือการที่พูดแบบนี้มันทำให้ตัวปรินซ์ก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้อบอุ่นว่ะผู้ชายคนนี้เข้าใจผู้ชายคนนี้ไม่ได้ตัดสินไปเลยว่าปรินซ์เป็นคนแบบไหนเชอร์เป็นคนแบบไหนแต่เขาค่อยๆฟังค่อยๆฟังค่อยๆฟังแล้วก็ค่อยๆพูดออกมาในเชิงที่ไม่ตัดสินใครแต่อย่างน้อยๆไม่เป็นไรตอนนี้มีฉันอยู่ข้างๆนะรู้ว่าเฟิร์มมากเลยนะระหว่างเกียร์กับปรินซ์แล้วรู้สึกชอบความสัมพันธ์ของสองคนนี้น่ารักมากแล้วการที่เกียร์เผลอหลุดออกมาแล้วปรินซ์ได้ยินปรินซ์ก็แบบบอกตั้งนานสิชอบให้บอกเนี่ยมาทำเป็นอึกอักอะไรแบบนี้นี่จบไปคู่หนึ่งคู่ที่ว้าวมากอีกคู่หนึ่งคือเชอร์แตมกับตัวชาโมใช่ไหมฮะเชอร์แตมกับชาโมนี่ก็คือว้าวมากๆในความสัมพันธ์ของเขานะว่าเคยเป็นแฟนเก่ากันมาก่อนแต่เราก็ไม่รู้ว่าชาโมเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนาะจนถึงความจำเสื่อมเขาบอกแค่เรียนวิทย์คณะสถาปัตย์เนาะอาจจะไปทำอะไรออกฝึกงานไหมดูบ้านดูตึกแล้วอะไรลงมาใส่หัวเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่ก็ไปอยู่ต่างประเทศมากลับมาลืมเชอร์แตมไปตัวเชอร์แตมก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมคนนี้ถึงหายไปจากชีวิตทั้งที่เป็นแฟนเก่ากันนี้ก็เลยมาทราบเรื่องว่าที่เขามาเรียนด้วยกันเขามาหาเราเพราะว่าเขาเห็นภาพของเราในที่บ้านเขาเห็นแล้วเราเคยไปดูแลเขาในช่วงที่เขาไม่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยดูแลบ้านเขาอย่างเงี้ยก็สงสัยว่าคนนี้เป็นใครเลยตามมาสืบความจริงซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้เราไม่แน่ใจว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่าเพราะบางครั้งถ้าคนหนึ่งความจำเสื่อมไปแล้วเคยมีเคสหนึ่งที่เคยได้ยินมาเกี่ยวกับเป็นคนรู้จักกันเนี่ยเขาความจำเสื่อมไปแล้วเขากลับมาเป็นความสัมพันธ์แบบเดิมไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าความจำส่วนนั้นมันไม่สามารถจะกลับมาได้เลยมันรีกลับมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็ทำให้ความสัมพันธ์เขาว่ามันไม่มันเหมือนไปเริ่มต้นใหม่เลยมันไม่กลับมาจากศูนย์แล้วมันแบบไม่มีมันแบบถ้ามันไม่เริ่มมาจาก10หรือ50แต่มันไม่มีอีกแล้วมันกลายเป็น0เขาก็เลยไปเริ่มกับคนใหม่เลยเราก็เลยไม่แน่ใจว่าอย่างเนี้ยมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ก็เข้าใจว่าทำไมเชอร์แตมถึงต้องให้คณะเชอร์เบตมาต่อยเพราะว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอยอมเพราะว่าเขาต้องการจะรู้จริงๆว่าความรู้สึกครั้งนี้มันเป็นไงมันคุ้มที่จะเสี่ยง
ขณะจริงๆการที่เชอร์แตมทำแบบนั้นน่ะเชอร์เบตก็ได้ไปด้วยนะครับผมว่าเหมือนที่เชอร์แตมบอกว่าคนที่ให้ประโยชน์จริงๆน่าจะเป็นเชอร์เบตมากกว่านะครับผมไม่ใช่เชอร์แตมอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงนี้ก็นิดนึงที่รู้สึกว่าก็ตรงที่เหมือนเชอร์แตมทำไปปุ๊บได้ยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวนะครับผมตัวน้องก็ได้คนพี่ก็ได้แต่ข้อสอบนี้ว่าเอาจริงนะแต่เราก็งงว่าทำไมต้องมาเล่าเรื่องของเชอร์แตมในเรื่องของตัวเชอร์เบตและฟาลันบางทีมันไม่มีเหตุผลเลยนะที่ต้องเอามาเล่าเรื่องของชาโมแต่การที่เขาเอามาเล่าเนี่ยผมว่าเป็นเส้นเรื่องรองที่มันจะช่วยเสริมว่าการที่มันต่อยให้มันต่อยมันมีเหตุผลเพราะอะไรทำไมมันมีค่าขนาดนั้นเลยต้องเสริมส่วนนี้เข้ามาเพราะว่าและการที่มันมีค่าขนาดนั้นมันส่งผลไปถึงตัวเชอร์เบตด้วยที่เชอร์เบตถูกต่อยกลับและได้ฟาลันมาดูแลแล้วเหมือนได้ใจฟาลันมาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้ความรู้สึกของเราไปที่เชอร์เบตกับฟาลันการที่เชอร์เบตถูกต่อยและฟาลันมาดูแลสำหรับเรานะเชอร์เบตมันกำลังวิ่งหนีฟาลันอยู่ใช่ปะเพราะฉะนั้นให้ฟาลันพิสูจน์ตัวเองยังไงมันก็คงไม่กลับไปหาฟาลันหรอกเพราะมันกำลังวิ่งหนีอยู่แต่การที่อยู่ดีวันนี้พี่เชอร์แตมมาต่อยแล้วฟาลันก็เข้ามาดูแลมันหมายความว่าคนเนี้ยเขารู้สึกลึกๆอะไรกับเราเป็นพิเศษแหละเขาถึงเข้ามาทันทีในจังหวะที่มันเกิดเหตุการณ์วิกฤตหรือเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินและอีกอย่างหนึ่งความรู้สึกคือตัวเชอร์เบตมันตั้งคำถามอยู่ว่าความรู้สึกของฟาลันมันรู้สึกยังไงที่มันทะเลาะกันมาทั้งเรื่องเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าฟาลันรู้สึกกับเขายังไงเพราะฟาลันบอกแต่ว่าแบบคิดถึงอยากอยู่ด้วยแต่เขาอยากจะให้ฟาลันพูดประโยคว่าเฮ้ยฉันรู้สึกรักเธอนะฉันชอบเธอนะเพราะเขายังไม่เชื่อว่าครั้งนี้คือความรักจริงๆหรือเปล่าหรือมันยังเป็น friend with benefit อยู่โทรมาชื่อยังขึ้นอยู่เลยว่า FWB ฟาลัน friend with benefit อยู่เลยมันยังไม่ใช่ฟาลันคนที่เป็นแฟนเลยเพราะฉะนั้นการที่มันเป็นแบบเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเชอร์เบตมันจะไม่มั่นใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่พอฟาลันยังสัญญาที่จะดูแลเขาแถมมีการมาทำแผลให้ดูแลอย่างดีเทคแค่อย่างดีมันทำให้เห็นว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆเขาก็เป็นคนพิเศษของฟาลันนะที่ฟาลันเข้ามาดูแลถ้าเขาหวังที่จะรักผู้ชายคนนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้มันทำให้เขาก็รู้สึกมีความสุขกับความสัมพันธ์มากขึ้นเช่นกันฟาลันก็ดูมีความสุขขึ้นมาเลยที่เชอร์เบตกลับมาเพราะฉะนั้นพอตอนท้ายของเรื่องมันถึงความรู้สึกว่าเฮ้ยพอทั้งสองคนเปิดใจกันแล้วกล้าที่จะ move on ไปด้วยกันต่อมันทำให้ทั้งสองคนดูมีความสุขมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่มาเป็นจุดประกายของตัวเชอร์เบตเลยทำให้เรารู้ปมของเชอร์เบตด้วยว่าทำไมเชอร์เบตถึงกลัวความรักนะคะว่าทำไมต้องวันไนท์สแตนด์ตลอดไม่กล้าผูกมัดกับใครเพราะว่าประเด็นมาจากพ่อของเขาที่ทำร้ายแม่ไว้อาจจะเพราะเลิกกับแม่ไปนู่นนี่นั่นไปทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยการที่มีความรักไปแล้วสุดท้ายปลายทางมันต้องจบลงแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องน่าเศร้าเขาไม่อยากเป็นแบบนี้หรือเขาไม่อยากเป็นเหมือนพ่อเขาที่คบกับคนคนหนึ่งแล้วต้องทิ้งคนคนหนึ่งไปเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นประเด็นที่เอามาเล่นได้ตลอดแต่เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจริงในสังคมเพราะว่าเวลาพ่อแม่เราเป็นอะไรเราเหมือนจะหนีสิ่งนั้นนะเราพยายามจะหนีสิ่งนั้นแต่ในที่สุดเราจะเป็นแบบเขาด้วยโดยไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าทฤษฎีของการยิ่งเกลียดยิ่งเจอหรือว่าการที่แบบว่าวิ่งหนีสิ่งไหนเราจะยิ่งเป็นสิ่งนั้นมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราวิ่งหนีสิ่งไหนหมายความว่าเรากำลังเอาความคิดของการหนีสิ่งนั้นอยู่ในหัวเราตลอดเวลาเราเกลียดสิ่งนั้นความที่เราเกลียดสิ่งนั้นไอ้สิ่งนั้นมันก็ยังติดอยู่ในหัวตลอดเวลามันเหมือนกับว่าเรานึกถึงแต่เรื่องนั้นตลอดเรากังวลว่าจะเป็นแบบนั้นตลอดเราคิดว่าจะเป็นแบบนั้นตลอดมันเลยดึงเราให้ไปหาสิ่งนั้นโดยไม่รู้ตัวพลังความคิดมันมีอิทธิพลมากๆนะเพราะเราโฟกัสกับสิ่งนั้นมากๆมันทำให้เราโฟกัสกับเรื่องนั้นจนเกินไปพอโฟกัสกับเรื่องนั้นจนเกินไปโดยไม่รู้ตัวเราก็จะวิ่งหาสิ่งนั้นแล้วเราก็กลายเป็นคนนั้นโดยไม่รู้ตัวเราเกลียดพ่อเราที่เป็นคนเจ้าชู้บางคนก็จะกลายเป็นคนเจ้าชู้โดยไม่รู้ตัวแต่เป็นความเจ้าชู้แบบไม่ตั้งใจเช่นกันเชอร์เบตไม่อยากจะเป็นเหมือนพ่อที่ไม่อยากจะรู้สึกว่าเป็นเหมือนพ่อที่ทิ้งแม่ไปแล้วมีความรักแล้วก็ทำลายความรักนั้นทิ้งเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเป็นวันไนท์สแตนด์คือไม่อยากจะผูกมัดความรักแท้เพราะกลัวจะเป็นเหมือนพ่อแต่การที่เขาเลือกวันไนท์สแตนด์มันก็ทำให้ตัวเขาเป็นเหมือนพ่อไกลๆแล้วนะคือมีอะไรกับใครแล้วก็ครั้งเดียวไม่ผูกมัดกับใครแต่เขาความสัมพันธ์แบบนั้นมันอาจจะทำลายความรู้สึกของคนอื่นไม่รู้ตัวก็ได้เพราะคนที่เขาจริงจังกับเชอร์เบตกับจริงจังไม่ได้เพราะเชอร์เบตมีเขาแค่ครั้งเดียวนั่นอาจจะเป็นฟาลันก็ได้เพราะตอนแรกเขาต้องการเป็นวันไนท์สแตนด์กับฟาลันใช่ไหมแต่การที่ฟาลันจริงจังกับเชอร์เบตขึ้นมาฟาลันก็แบบเอาจริงจังไม่ได้มันก็คงไม่ต่างกับการที่พ่อเขาทิ้งแม่เขาไปหรอก
มันความรู้สึกมันใกล้ๆกันมันเลยเหมือนกับเวลาเรายิ่งเกลียดใครอะหรือยิ่งไม่ชอบใครมันยิ่งทำแบบนั้นโดยไม่รู้ตัวเพราะเราไม่อยากเป็นแบบเขาแล้วพอยิ่งมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับความรักอะมันยิ่งอาจจะทำให้ตัวเรากลายเป็นเหมือนคนที่เราเกลียดได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำเขาถึงบอกว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยต้องอย่าคิดต้องอย่าไปสนใจสิ่งที่ดีที่สุดคือการอิกนอร์หรือการที่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและให้อภัยสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราจะไม่เป็นแบบนั้นและเรายังเชื่อว่าความรักดีๆยังมีอยู่และหากเรามีความรักเราจะดูแลมันให้ดีกว่าสิ่งที่เขาเคยทำไว้หรือสิ่งที่เราเห็นอันเนี้ยมันคือวิธีคิด positive ที่มันถูกแต่วิธีคิดเป็น negative ที่มันผิดคือการที่เหมือนเราไปคิดเหมือนกับว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้นเราวิ่งหนีสิ่งนั้นออกมาเพราะบางทีปัญหามันไม่ได้มีที่วิ่งหนีปัญหาที่เราเรียนรู้แล้วก็เราก้าวข้ามผ่านมันไปอันนี้รู้สึกว่าประเด็นเนี้ยเราชอบนะรู้สึกว่าอย่างน้อยมาทำให้เห็นว่าพี่ชายเป็นคนกระตุ้นน้องชายว่าเห็นไหมเลิกคิดได้แล้วว่าสิ่งที่เธอจะเป็นมันจะเหมือนพ่อเธอมีสิทธิ์ที่จะมีความรักดีๆได้เธอมีโอกาสที่จะเปิดใจเพื่อจะรับความรักดีๆได้เพราะนั่นแหละทำให้เป็นจุดสะกิดทำให้ตัวเชอร์เบตยอมที่จะโอเคฉันจะลองเปิดใจกับฟาลันดูเพราะว่าในหัวของฉันตอนนี้ก็มีแต่เขาอะความรู้สึกดีๆที่มันเกิดขึ้นก็มีแต่เขาอะไรเงี้ยทีเนี้ยต่อไปคงต้องรอแหละว่าฟาลันจะบอกรักเชอร์เบตหรือเปล่าจะบอกว่าฉันรักเชอร์เบตหรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวฟาลันแล้วว่าฟาลันเนี่ยตอนนี้รู้ลึกๆแล้วเราเชอร์เบตพิเศษแต่ฟาลันจะยอมรับความรู้สึกหรือเปล่าว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นอีกต่อไปนะคนนี้จะเป็นแฟนในอนาคตแล้วเรื่องคนสุดท้ายคือเรื่องของแท็บกับน้ำหวานเนาะน้ำหวานก็กลายเป็นน้ำค้างมาเลยนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายลากแท็บไปถึงห้องได้แต่ทำอะไรไม่ได้นะฮะเราว่าตรงนี้มันทำให้เรื่องเนี่ยจะโยงไปที่ว่าแท็บจริงๆเรารู้สึกอะไรกับปิงหรือเปล่าแล้วพอปิงเขากลับบ้านไปหรือเขาทิ้งปิงมาเขากลับกังวลพอเวลามีความกังวลบางทีเวลาเราจะมีเซ็กซ์หรือมีอะไรมันไม่ได้อะไรเงี้ยมันทำให้เวลาเขาจะมีอะไรกับน้ำหวานมันเลยค้างว่าตกลงแล้วปิงรู้สึกอะไรกันแน่มันยังหาคำตอบไม่ได้พอมันหาคำตอบไม่ได้เนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มีอารมณ์จะมีอะไรกันตอนเนี่ยมันเลยเบรกอารมณ์ตอนนั้นแล้วก็กลับมารอหน้าห้องดีกว่างั้นภาพที่เราเห็นเหมือนกับว่าที่มันแทบจะมีอะไรกับน้ำหวานต่อไปนะคือจะเป็นปิงคิดไปเองนะครับผมมันก็เป็นภาพในหัวของปิงกันเนาะแต่ทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วสองคนเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากจนบางทีมันรู้สึกอะไรต่อกันหรือเปล่าปิงมันรู้สึกแน่นอนแหละแต่แทบมันรู้สึกยังไงเนี่ยอยากรู้โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกับ EP ที่6นะฟ้าลั่นรักนะครับผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมกับฟ้าลั่นรัก EP ที่7ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย